เมื่อ2 วันก่อนเลเพิ่งลงคลิปเกี่ยวกับเกม Chrono Odyssey ไปหมาดๆล่าสุดทางทีมงานจากเกาหลีได้ปล่อยคลิปมาใหม่ให้เราอัปเดตกันอีกครั้งและสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกเลได้ทำคลิปแนะนำเกมวิธีการสมัครเล่นในช่วง Close Beta ได้ในลิงก์ด้านบนสามารถเข้าไปรับชมได้เลยค่ะและในคลิปนี้เพื่อนๆจะได้พบกับบทสัมภาษณ์ทีมงานซึ่งเลได้ทำการแปลและเรียบเรียงมาไว้ให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วไปรับชมกันเลยค่ะใน Chrono Odyssey Interview เปิดคลิปมาตอนแรกนะคะเราจะมาเจอกับทีมงาน2 คนเขาจะพูดถึงเกี่ยวกับแรงบันดาลใจของเกมนี้นะคะว่าได้อินสไปร์มาจากอะไรซึ่งเขานะคะได้อธิบายไว้ว่าเขาจะทำเกมที่มีความน่ากลัวนะคะเป็นธีมแนวเอเลี่ยนหรือต่างดาวหน่อยๆนะคะซึ่งจะใช้หลักการเดินทางข้ามเวลาเป็นหัวใจสำคัญของเกมนี้ค่ะและเราก็จะได้เห็นฟุตเทจการสร้างตัวละครนะคะโดยเขาจะทำการเลือกอาชีพนะคะแล้วก็โดยแต่ละอาชีพก็จะมี3อาวุธนะคะในจุดนี้ลองสังเกตดีๆนะคะเขาจะมีพรีเซตให้เลือกทั้ง2เพศซึ่งทำให้เราสามารถอนุมานได้ว่าอาชีพอาจจะไม่ได้ล็อกเพศนะคะในส่วนนี้นะคะเขาจะพูดเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เขาใช้ในการสร้างเกมนี้ขึ้นมานะคะนั่นก็คือ Unreal Engine 5 ค่ะทีมงานเล็งเห็นว่าเขาอยากให้เกมของเขามันดูน่ากลัวแต่มันก็แฝงด้วยธรรมชาติที่สวยงามได้ให้ประสบการณ์ที่ดีแก่ผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ทะเลสาบและภูเขาเพื่อให้ผู้เล่นได้เข้าถึงและดำดิ่งประสบการณ์การเล่นเกม Chrono Odyssey ได้มากขึ้นในส่วนต่อมานะคะเขาทำการพูดถึงสิ่งที่ทำให้เกมนี้แตกต่างจากเกมอื่นค่ะโดยคุณซังเตเขาบอกว่าเราต้องการให้ผู้เล่นสร้างเรื่องราวการผจญภัยของทุกคนด้วยตัวเองโดยใช้อุปกรณ์ที่ชื่อว่า Chronotector ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สามารถดูเรื่องราวในอดีตได้ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นตรงนี้เพื่อที่เราจะได้หาช่องทางลับที่เคยมีในอดีตและใช้มันเป็นเส้นทางในการสำรวจการผจญภัยในครั้งนี้เรื่องที่2นะคะที่คุณซังเตเขาทำการพูดถึงนะคะจะเป็นในเรื่องของการผจญภัยในรูปแบบอื่นๆที่นอกเหนือไปจากเควสหลักนะคะก็จะเป็นตัว Trial Field Boss แล้วก็ตัวที่เป็นเขาวงกตนะคะที่จะมีเสริมเข้ามาในเกมนี้ค่ะเรื่องที่3ที่คุณซังเตเขาพูดนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบ Life Skill ค่ะซึ่งเขาพยายามที่จะทำให้ระบบการ Life Skill เนี่ยมีความหมายต่อผู้เล่นที่ไม่ชอบความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเนื่องจากว่าคนที่ทำ Life Skill เป็นหลักจะไม่ค่อยได้เก็บเลเวลกับเพื่อนดังนั้นเขาทำการเพิ่มระบบที่ซัพพอร์ตคนที่เล่นสายไลฟ์สกิลให้สามารถได้รับเลเวลได้ด้วยจากการขุดแร่ตัดไม้เกตเตอริงหรือแม้แต่การตกปลาก็สามารถได้เลเวลเช่นกันค่ะเรื่องที่4นะคะที่เขาทำการพูดนั่นก็คือเขาจะใส่ไกด์หรือว่าตัวช่วยลงไปในเกมให้น้อยที่สุดค่ะเราอาจจะไม่ได้เห็นการเดินทางว่าจะต้องเดินทางไปทางไหนซึ่งคุณซังเตเขาบอกว่าอยากให้ผู้เล่นได้รับอิสระในการผจญภัยครั้งนี้ค่ะเรื่องที่5ทางเกมจะไม่ทำการบังคับให้ผู้เล่นต้องเลือกบทบาทหน้าที่ที่แน่นอนอาทิเช่นอยู่กับปาร์ตี้อาจจะเป็นแทงเกอร์แต่เมื่อต้องลุยเดี่ยวสามารถเป็น DPS ได้ด้วยเช่นกันเรื่องที่6เขายังบอกอีกว่าเพื่อให้การต่อสู้มันดูมีความหมายมากขึ้นเขาจึงใส่ระบบ Dodge ระบบ Parry เพิ่มเข้ามาเพื่อวัดสกิลการต่อสู้ของเพื่อนๆนอกจากจะหวังพึ่งสเตตัสจากชุดเพียงอย่างเดียวซึ่งทำให้เพื่อนๆได้ออกแบบการต่อสู้แบบที่ตัวเองต้องการและยังช่วยให้การต่อสู้ของเพื่อนๆมีความยืดหยุ่นมากขึ้นอีกด้วยเรื่องที่7ทีมงานค่อนข้างที่จะโฟกัสการต่อสู้ในสเกลขนาดเล็กมากขึ้นและเน้นในส่วนของ PVP PVE ซึ่งนั่นก็หมายความว่าทั้งผู้เล่นและมอนสเตอร์สามารถปะทะกันได้ในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองเรื่องที่8เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะเริ่มจากโซโล่หรือจากกลุ่มเล็กๆและเติบโตขึ้นไปเป็นกลุ่มใหญ่ในอนาคตโดยที่แบ่งปันประสบการณ์การเดินทางการผจญภัยร่วมกันจนกระทั่งถึงจุดสูงสุดของการเก็บเลเวลเรื่องที่9เราเคยคิดที่จะแยกอาชีพแบบชัดเจนแต่ตอนนี้เราอยากทดลองเรื่องของการผสมอาชีพเข้าไปแบบไฮบริดนั่นคือการนำ2คลาสมารวมกันเพื่อที่เราหวังว่าแฮงเกอร์หรือฮีลเลอร์จะไม่ลำบากในการเก็บเลเวลมากจนเกินไปเรื่องที่10เกม MMORPG ไม่จำเป็นต้องอยู่ในปาร์ตี้ตลอดเวลาแต่จงหารูปแบบการต่อสู้ที่เหมาะกับผู้เล่นมากที่สุดเรื่องที่11ในระบบการต่อสู้เราใช้การสลับอาวุธแทนการเชื่อมด้วยสกิลซึ่งต่างจากหลายเกมที่ใช้เพียงแค่อาวุธชิ้นเดียวเท่านั้นแต่สำหรับ Chrono Odyssey นั้นต้องการให้ผู้เล่นเข้าถึงการสลับอาวุธในการต่อสู้ถึงแม้ว่าตอนแรกเราจะคิดว่ามันซับซ้อนและหนักหนามากเกินไปแต่เราเชื่อว่าทุกการโจมตีของผู้เล่นมันจะมีความหมายมากขึ้นหากใส่ระบบนี้เข้ามาและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เราใส่ Monster Elite เข้า
เข้ามาในช่วงต้นเกมเพื่อให้ผู้เล่นได้ฝึกการสลับอาวุธในช่วงต้นเกมและทำให้ผู้เล่นได้รู้ว่าการใช้อาวุธเพียงอย่างเดียวทำให้ไม่สามารถโจมตีได้อย่างต่อเนื่องเนื่องจากสกิลคูลดาวน์ที่ค่อนข้างนานเมื่อผ่านการฝึกนี้เราเชื่อว่าผู้เล่นสามารถสับเปลี่ยนอาวุธได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นเหมือนรังปรัชญาที่เขาบอกไว้ว่า easy to learn hard to master ซึ่งก็แปลเป็นไทยได้ว่าเรียนรู้มันง่ายแต่เล่นให้เชี่ยวมันยากครับน้อนยิ่งผู้เล่นเล่นไปลึกมากเท่าไหร่การสลับอาวุธก็จะยิ่งมีบทบาทมากขึ้นนอกจากนี้ยังได้บัฟเสริมเมื่อคุณสลับอาวุธในขณะต่อสู้อีกด้วยเรื่องที่12เราไม่ได้ต้องการให้ผู้เล่นใส่สกิลลงไปในช่องสกิลนัมเบอร์แต่เราต้องการให้ผู้เล่นสร้างรูปแบบการต่อสู้ขึ้นมาและใช้เทคนิคในการต่อสู้กับศัตรูในรูปแบบของตัวเองเรื่องที่13แทนที่เราจะสร้างสกิลขึ้นมามากๆเราเลือกที่จะสร้างสกิลที่มีหลายความสามารถแทนให้ผู้เล่นได้ประยุกต์ใช้ในแต่ละสถานการณ์ที่ผู้เล่นเจอด้วยระบบการต่อสู้ที่เรียบง่ายแต่ล้ำลึกเมื่อผู้เล่นทำการสลับอาวุธรูปแบบการโจมตีและสไตล์การเล่นของผู้เล่นก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันมาดูในส่วนแกนหลักของโค้ดเบต้าในรอบนี้กันค่ะคุณซังเตเขาบอกว่าในช่วงโค้ดเบต้านี้นะคะเขาจะแบ่งการเล่นเป็นแบบ2แบบหลักๆนะคะก็คือเป็น Single Player กับ Party Based Content นะคะโดย Single Player เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น2อย่างก็คือจะเป็น Chrono Grade แล้วก็ Trial ส่วน Party Based นะคะจะเป็น Expedition Dungeon และ Legion Boss ค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดเจาะลึกกันทีละตัวกันค่ะ Single Player นะคะหรือว่าการเล่นแบบโซโล่มีความสำคัญอย่างมากค่ะเพราะเขาต้องการที่จะให้ผู้เล่นได้ฝึกการเผชิญหน้ากับศัตรูแบบ1 ต่อ 1ซึ่งคุณซังเตนะคะเขาแนะนำให้เข้าโคโนเกตค่ะเพราะว่าเป็นที่ที่เหมาะกับการฝึก1 ต่อ 1มากๆโดยการสู้กับมอนสเตอร์ประเภทวอยนะคะโดยที่นี่นะคะเราจะฝึกการอ่านแพทเทิร์นของศัตรูการใช้กลยุทธ์ในการต่อสู้ฝึกการใช้สกิลฝึกการดอชฝึกการบล็อกถึงแม้ว่าการเผชิญหน้ากับศัตรูในโคโนเกตนั้นจะยากนะคะแต่ว่ารางวัลที่เราได้รับก็สมเหตุสมผลเช่นกันค่ะจบไปแล้วนะคะในส่วนของโคโนเกตต่อไปเราจะมาดูในส่วนของดันทริอัลกันบ้างค่ะซึ่งก็เป็นดันโซโล่เหมือนกันนะดันทริอัลจะเป็นดันที่ไม่ใช่เพียงแค่การต่อสู้เท่านั้นแต่เพื่อนๆยังต้องเผชิญหน้ากับพัซโซกับดักหรือแม้แต่แมคานิกต่างๆที่จะถูกแรนดอมขึ้นมาให้ผู้เล่นได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันค่ะซึ่งระวังเป็นอย่างยิ่งว่าคอนเทนต์นี้จะทำให้ผู้เล่นเพลิดเพลินสนุกในรูปแบบที่ไม่ซ้ำใครค่ะมาดูในส่วนของปาร์ตี้คอนเทนต์กันค่ะเราได้ทำการดีไซน์ปาร์ตี้คอนเทนต์มาเพื่อวัดความสามัคคีและการทำงานร่วมกันเป็นทีมของผู้เล่นซึ่งดันเจียนแรกนะคะเป็น Expedition Dungeon จัดว่าเป็นดันเจียนสเกลขนาดเล็กดันเจียนนี้นะคะมีไว้สำหรับ3 คนโดยแต่ละคนจะมีบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจนเพื่อสร้างทีมเวิร์กอย่างมีประสิทธิภาพและวางกลยุทธ์ร่วมกันในการที่จะผ่านดันเจียนแห่งนี้ให้จนได้ Party Based Content ต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของ Legion Boss ค่ะ Legion Boss เนี่ยจะเป็น Large Scale นะคะหรือว่าการต่อสู้ที่ใช้แบบหลายคนอาศัยความสามัคคีและการทำงานเป็นทีมที่สูงมากเพราะไม่เพียงแค่การสามัคคีในปาร์ตี้ของตัวเองแต่ยังรวมถึงปาร์ตี้ของผู้เล่นคนอื่นๆอีกด้วยและในหมู่นักผจญภัยที่เข้าร่วมในการต่อสู้ในครั้งนี้ไม่เพียงแค่ว่าจะได้รับอุปกรณ์การต่อสู้ที่ดีเยี่ยมแต่ยังมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งของที่สามารถเชื่อมต่อตำนานของเกมนี้ได้ด้วยความที่เกมนี้ค่อนข้างให้อิสระเป็นอย่างมากจึงมีอีก1 คอนเทนต์ค่ะคือ Player Driven Content หรือว่าคอนเทนต์ที่เพื่อนๆสามารถเลือกเองได้โดยขึ้นอยู่กับการสำรวจของผู้เล่นและมันก็เป็นอีก1 จุดประสงค์ของทางทีมงานเช่นกันที่อยากให้ผู้เล่นได้สำรวจให้ทั่วในโลกของ Chrono Odyssey และเราได้แบ่งออกเป็น2 อย่างก็คือเขาวงกตและ Time Portal เรามาดูในส่วนของเขาวงกตกันก่อนค่ะเราทำการดีไซน์เขาวงกตมาเพื่อให้นักผจญภัยรู้สึกผ่อนคลายจากการเหนื่อยล้าที่ต่อสู้มาอย่างหนักหน่วงด้วยการสำรวจที่น่าตื่นเต้นและพื้นที่ที่ยังไม่ถูกเปิดเผยรวมถึงห้องสมบัติที่ซ่อนอยู่อย่างลับๆในพื้นที่ของเขาวงกตแห่งนี้ซึ่งรอให้เหล่าผู้กล้าและนักผจญภัยต่างเข้ามาสำรวจและแย่งชิงสมบัตินี้ไปเป็นของตนต่อไปเราจะมารู้จักกับ Time Portal กันค่ะ Time Portal คือประตูที่จะพาเราไปสู่อดีตที่เราสามารถฟาร์มทรัพยากรต่างๆได้จากที่นี่และมีไอเทมบางชิ้นที่สามารถเชื่อมต่อเรื่องราวจากอดีตจนสู่เรื่องราวของปัจจุบันได้นำมาซึ่งการไขปริศนาของเกมนี้และต่อมานะคะเรามาดูในส่วนของ Bounty Hunter หรือเควสล่าเงินรางวัลเควสล่าเงินรางวัลนั้นถูกผสานเข้ากับเกมแนว Open World ได้อย่างลงตัวด้วยทำให้ผู้เล่นรู้ถึงทิศทางของการสำรวจเราออกแบบให้ผู้เล่นมีอิ
สระในการสำรวจในขณะเดียวกันก็ได้เงินจากการสำรวจและทำเควสล่าค่าหัวไปด้วยในขณะที่ผู้เล่นทำการล่าเงินรางวัลนั้นอาจจะเดินผ่านแอเรียใหม่ซึ่งมีโอกาสที่จะได้สำรวจพื้นที่ลับซึ่งทำให้ผู้เล่นรู้สึกดำดิ่งถึงเรื่องราวในเกมมากขึ้นอีกด้วยส่วนต่อไปเรามาดูในเรื่องของการพัฒนาตัวละครกันค่ะผู้เล่นสามารถเลือกเส้นทางที่จะพัฒนาตัวละครของผู้เล่นได้โดยเราจะแบ่งเป็น2หัวข้อใหญ่ๆนะคะก็คือโดยแบบคอมแบทจะมาจากการสู้กับบอสและการลงดันเจียนและแบบนอนคอมแบทจะมาจากการแกตเตอร์ลิงและการคราฟติ้งค่ะการเสริมพลังสามารถทำได้จากการนำวัตถุดิบที่ได้มาจากการต่อสู้การสำรวจและการแกตเตอร์ลิงมาเสริมพลังให้กับเครื่องป้องกันของผู้เล่นในขณะเดียวกันยังสามารถพัฒนาตัวละครจากการทำคราฟติ้งและแกตเตอร์ลิงได้อีกเช่นกันขึ้นอยู่กับเส้นทางที่ผู้เล่นทำการเลือกให้เหมาะกับประสบการณ์ที่ผู้เล่นต้องการและสุดท้ายมาดูในส่วนของโรดแมปกันค่ะโค้ดเบต้าที่กำลังจะถึงนี้เราไม่ได้คิดว่ามันจะออกมาเพอร์เฟกต์มากนักแต่เราต้องการที่จะมองหาข้อผิดพลาดเพื่อเก็บฟีดแบ็กไปพัฒนาเกมในขั้นตอนต่อไปสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเราต้องการเก็บประสบการณ์จากผู้เล่นที่หลากหลายแล้วมันควรจะเป็นเกมที่ทำให้เรามั่นใจว่าเกมนี้มันสามารถเล่นด้วยกันได้สะท้อนออกมาผ่านเกม Chrono Odyssey เรากำลังดำเนินการเกี่ยวกับความหลากหลายของคอนเทนต์ที่จะมีเข้ามาในอนาคตเพื่อเพิ่มการสำรวจให้กับผู้เล่นได้ความรู้สึกถึงความลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นในโลกของ Chrono Odyssey ไม่มีอะไรถูกและไม่มีอะไรผิดเสมอไปทุกคนสามารถที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบไม่ว่าจะเป็นคราฟติ้งเก็บเกี่ยวออกสำรวจหรือทำเควสเกมนี้ได้ดีไซน์มาให้ทุกคนทำได้อย่างอิสระเพื่อสร้างโลกที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาเรากำลังวางแผนที่จะแนะนำภูมิภาคใหม่ๆและสร้างเนื้อหาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะที่มีทีมเกี่ยวกับเวลาและอวกาศเป็นศูนย์กลาง Chrono Odyssey จะไม่เป็นเพียงแค่เกมที่เราเปิดวางขายและทิ้งผู้เล่นไว้ข้างหลังแต่เราจะสร้างมันพัฒนามันเติบโตไปกับผู้เล่นของเรา Chrono Odyssey ไม่ใช่เกมที่เดินทางเป็นเส้นตรงเพียงอย่างเดียวแต่เราต้องการให้ทุกคนส่วนวิญญาณของนักสำรวจออกสำรวจทรัพยากรต่างๆขุมสมบัติที่แอบซ่อนเร้นอยู่ตามแผนที่และแบ่งปันเรื่องราวการเดินทางที่น่าตื่นเต้นในกลุ่มคอมมูนิตี้นี่เป็นแค่เสี้ยวเล็กๆที่เราเตรียมไว้ในช่วงโค้ดเบต้าเรื่องราวยังคงดำเนินต่อด้วยคลาสใหม่พื้นที่ใหม่และคอนเทนต์อีกมากมายรอผู้เล่นเข้าไปสำรวจและดื่มด่ำไปกับมันเราตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นเรื่องราวของคุณที่ถูกสร้างไปพร้อมกับ Chrono Odyssey และรอไม่ไหวที่จะเห็นทุกก้าวการเติบโตของคุณตั้งตารอได้เลยเจอกันในโค้ดเบต้าครับแต่ก่อนจะไปผมมีเรื่องจำเป็นที่ต้องบอกทุกคนครับอย่าทำแค่เควสหลักครับ